สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสองนะครับที่ MGM วันนี้มีโปรโมชั่น High Hand ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะให้500เหรียญนะครับ Aces Full of Deuces ขึ้นไปนะครับก็น่าจะมีแอคชั่นที่ดีกว่าวันปกติก็เลยว่าจะไปลองดูนะครับวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับใช้เวลาเล่นทั้งหมดประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเป็นเซสชันที่สั้นๆนะครับแต่ค่อนข้างแฮปปี้กับรีซอลนะครับวันนี้ก็อยู่ฝั่งบวกนะครับบวกประมาณ1,030 เหรียญเลิกก็เพราะว่าเทเบิลมันเบรกนะครับตอนหลังนี้มันเหลืออยู่ประมาณ2โต๊ะจากตอนที่ผมไปมี3นะครับแล้วโต๊ะที่เหลือก็เป็นโต๊ะที่มีโต๊ะหนึ่งเต็มส่วนอีกโต๊ะหนึ่งช็อตนะครับมีประมาณ 4-5 คนซึ่งโต๊ะที่ช็อตนี่เป็นผู้เล่นที่ผมค่อนข้างรู้จักอยู่แล้วนะครับก็ผมไม่ค่อยอยากเล่นก็เลยกลับดีกว่านะครับจริงๆมันเป็นข้อดีข้อหนึ่งของการที่ผมอยู่ใกล้คาสิโนก็ถ้าเกิดว่าวันนั้นโต๊ะไม่ดีหรือว่าคนเล่นไม่ค่อยดีผมก็สามารถที่จะกลับบ้านแล้วก็มันเริ่มต้นในวันหลังได้นะครับส่วนแฮนด์ที่จะนำมาแชร์กับทุกๆคนนะครับก็ดูกันเลยครับก็ 2-5 Game เหมือนเดิมนะครับโต๊ะนี้นะครับไม่ใช่ Full Table นะครับโต๊ะนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ 6-7 คนนะครับมาถึงแฮนด์นี้นะครับ Under the Gun เป็นผมเรียกว่าน้องอาร์เจนตินานะครับเขามาจากอาร์เจนตินานะครับมากันเป็นกลุ่มนะครับมาทั้งหมด4 คนคนนี้ก็เล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพนะครับเขาก็จะเที่ยวกันไปทั่วโลกแล้วก็จะเล่นโป๊กเกอร์ไปในที่ต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นคนที่เล่นเก่งที่สุดบนโต๊ะนะครับน้องอาร์เจนตินาเบ็ดออกมา25นะครับผมมีแจ็ค10ซูเดตนะครับไดมอนด์ก็คิดว่าถ้าจะเล่นกับเขาผมคิดว่าผมควรจะ3 bet in position นะครับผมก็3 betไปที่70นะครับมีคุณป้าเป็นคนเวียดนามนะครับอยู่ด้านซ้ายมือผมคอ70นะครับคุณป้านี่ผมเคยเล่นด้วยอยู่แล้วคุณป้าก็ไม่ได้เล่นโป๊กเกอร์บ่อยๆนะครับแต่ว่าชอบมาเล่นนะครับก็เคยคุยคุณป้าเขาต้องดูแลสามีป่วยที่บ้านนะครับเพราะว่างเขาก็ออกมาเล่นโป๊กเกอร์นะครับตอนที่คุณป้าคอ70ผมก็คิดว่าคุณป้าน่าจะมีคู่ที่น่าจะต่ำกว่าคู่ควีนลงมานะครับน่าจะเป็นคู่แจ็คคู่10หรือไม่ก็เป็นเอสคิงเอสควีนโฟมาจนถึงน้องอาร์เจนตินาคอนะครับฟลับครับผมฟลับมาเป็น8-6-6 2หัวใจนะครับไม่มีไดมอนด์บนฟลับน้องอาร์เจนตินาเช็คนะครับผมเช็คแล้วก็คุณป้าเวียดนามก็เช็คด้วยนะครับพอตอนที่คุณป้าเวียดนามเช็คนี่ผมคิดว่าคุณป้าน่าจะมีเอสคิงหรือว่าเอสควีนนะครับไม่น่าจะมีคู่เทิร์นมาเป็นแจ็คนะครับแจ็คสเปซน้องอาร์เจนตินาเช็คครับผมเบ็ด130นะครับตอนนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแฮนด์ของผมน่าจะเป็นเบสแฮนด์ตอนนี้คุณป้าโฟนะครับกลับมาที่น้องอาร์เจนตินาคอ130นะครับริเวอร์มาเป็นควีนหัวใจครับก็น้องเขาเช็คผมเช็คน้องเขาโชว์87คลับนะครับผม
ก็โชว์คู่แจ็คนะครับเบสแฮนด์ก็ได้ครับผมพอร์ตนี้เริ่มต้นได้โอเคนะครับแฮนด์ต่อมาติดเลยนะครับเพิ่งจะ stack chip เสร็จนะครับก็มองลงมาเจอคู่คิงครับผมแต่ตรงนี้มันมีข้อสังเกตนะครับที่ผมสังเกตตัวเองนะครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นเทลอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่ผมเห็นคู่คิงนะครับผมเห็นคิงใบที่2โผล่มาเนี่ยผมจะรีบปิดไพ่ทันทีนะครับก็ปิดเร็วนะครับจะสังเกตได้ครับลองดูกันอีกทีครับผมแล้วลองเทียบกับเวลาที่ผมดูไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะสังเกตเห็นเหมือนกับที่ผมสังเกตเห็นตัวเองหรือเปล่าแต่ผมว่ามันไม่ปกติโอเคครับมาดูแฮนด์นี้กันต่อครับผมเบ็ดไป25อยู่ตรง middle position นะครับคุณป้าคอนะครับแล้วก็ button คอ small buy 4นะครับ big buy คอ flop มานะครับ773 rainbow นะครับก็เตะ flop นะครับ big buy เช็คนะครับผมเช็คนะครับคิดว่าถ้าใครที่มีคู่บน flop นี้ก็น่าจะเบ็ดแล้วก็คุณป้าเช็คนะครับบัตเทิลเบ็ดออกมา75ครับ Big Buy 4นะครับผมรีเลสนะครับใส่ Big Stack ไปประมาณ500นะครับเพราะว่าคุณป้าก็เหลือชิปไม่เยอะนะครับส่วนบัตเทิลก็มีชิปอยู่ประมาณ160หรือ170นะครับที่เหลือหลังจากเบ็ดมาคุณป้า4นะครับแล้วก็บัตเทิลคอนะครับเทิร์น5 River Queen นะครับผมโชว์คู่คิงนะครับก็กู๊ดครับผมYeah, well, they graded.มาถึงแฮนด์สำคัญนะครับของคืนนี้ Under the Gun นะครับเบ็ดออกมา20 Middle Position Call นะครับผมคอตรงบัตเทิลด้วย7กับ4หัวใจนะครับบางครั้งผมก็ตรีเบ็ดตรงนี้นะครับด้วย7กับ4หัวใจบางครั้งผมก็คอนะครับครั้งนี้ผมเลือกที่จะคอเฉยๆ Small buy คอนะครับ Small buy ก็คือคุณป้าเวียดนามนะครับ Big buy ก็คอ20ด้วย Flop มา Queen 4 2 หัวใจผมฟลัป middle pair แล้วก็มี flush draw นะครับก็ถือว่าเป็นฟลัปที่ค่อนข้างดีมากนะครับคุณป้าเช็คนะครับแล้วก็ทุกคนเช็คจนวนกลับมาถึงผมนะครับผมเบ็ด50คุณป้าเช็คเลสไปที่150หลังจากที่คุณป้าเบ็ดมา150นะครับสแต็กคุณป้าก็จะเหลืออยู่ประมาณ400นะครับบวกลบไม่น่าจะเกิน25เหรียญนะครับในระหว่างที่ผมคิดคุณป้าก็พูดออกมาคำหนึ่งครับคุณป้าพูดออกมาว่า go ahead fold นะครับก็บอกว่าให้ผม fold นะครับหลังจากที่คุณป้าพูดนะครับผมก็ฟีลได้ทันทีว่าคุณป้าไม่น่าจะมีแฮนด์ที่ดีมากนะครับผมก็เลย shuffle all inคุณป้าก็คิดสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดสินใจคอนะครับเทิร์นมาเป็น5หัวใจครับ River เป็น King Space นะครับผมมี Flush ผมก็โชว์ Flush แล้วก็คุณป้าก็โฟล์นะครับก็คุณป้าก็แอบกดผมนิดนึงครับผม I know you just buy it, you bet it. Hard shit regardless.
สวัสดีครับ ก่อนที่จะจบเอพิโซดนี้นะครับ ผมก็มีแฮนด์อยู่แฮนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ยังค่อนข้างที่จะคาใจแล้วก็ยังไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดว่าผมควรจะเล่นยังไงนะครับแฮนด์นี้เกิดขึ้นตอนที่ผมเพิ่งไปถึงนะครับ เล่นได้ประมาณ 2-3 ตาก็ยังไม่ได้อัดวิดีโอนะครับแอคชั่นก็คือทุกคนโฟลมาถึงผมนะครับผมมีเอซควีนหัวใจก็เบ็ดไป20บัตเทิลคอ20นะครับทุกคนที่เหลือโฟลหมดนะครับฟับมาเป็นเอซควีน3นะครับมี2คลับคือผมฟับท็อป2 pair ผมเบ็ด25นะครับตอนที่บัตเทิลคอ25นะผมก็คิดว่าบัตเทิลน่าจะมี draw เชิญมาเป็น8คลับนะครับก็เป็นฟัชใบที่3เข้านะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ผมควรจะเช็คหรือควรจะเบ็ดนะครับแต่ผมตัดสินใจเช็คเขามีอยู่300ในมือนะครับเขาทำท่าเหมือนกับว่าอยากจะใส่ทั้ง300เหรียญเข้ามาในการเบ็ดตอนเทิร์นนะครับแต่เขาเปลี่ยนใจตัดสินใจเบ็ดออกมา50นะครับผมก็แค่คอเฉยๆ River มาเป็น5หัวใจนะครับผมก็ตัดสินใจเช็คอีกคราวนี้ Button Bet ออกมา250นะครับก็คือ all in ตอนที่ผมเช็คเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาเบ็ดมาไม่เยอะอย่างเช่น100 125 150อย่างนี้นะครับผมก็จะคอนะครับแต่ว่ากลายเป็นเขาเบ็ดมา all in จนสุดท้ายนะครับผมก็ตัดสินใจโฟลเขาโชว์แจ็ค10 off suit นะครับมีแจ็คคลับใบหนึ่งนะครับผมก็โดนบลัฟไปนะครับแฮนด์นี้ก็ทำให้ผมคิดแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ามีวิธีการเล่นอย่างอื่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับก็ยังต้องการที่จะได้ยินความคิดเห็นของคนอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆมีความเห็นเกี่ยวกับแฮนด์นี้นะครับก็ใส่ลงมาในคอมเมนต์ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากไลค์เพจ Dream Monster 30K นะครับแล้วก็ Instagram นะครับเหมือนเดิมนะครับมีอะไรอยากให้ปรับปรุงให้เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับโป๊กเกอร์หรือไม่เกี่ยวกับโป๊กเกอร์นะครับก็ถามเข้ามาได้นะครับจบลงสำหรับเอพิโซดนี้ครับสวัสดีครับ Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, cause I need to know. Said you never get your blessing for the day I die. Tough like my friend, but the answer is